สวัสดีครับผมแป๊กซินโดนครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่นะครับเพลงกลับตัวกับใจนะครับของพี่แดก Rock Rider นะครับผมเพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับแล้วก็ลดสายทุกสายลงครึ่งเสียงนะครับผมหรือว่าตั้งสาย E-flat นั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูท่อนโซโล่กันเลยฮะจะประมาณนี้นะครับผมเริ่มแรกเริ่มที่สาย2ครับช่องที่8ครับแล้วก็สาย3ช่องที่9แล้วก็สาย2ช่องที่10แล้วก็เล่นคล้ายๆเดิมครับ3โน้ตแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สาย2ช่องที่13แล้วก็สไลด์ไปช่องที่17ครับแค่นี้ก่อนนะครับอีกทีนะฮะต่อมาฮะดันสาย3ที่ช่อง9นะครับครึ่งเสียงนะครับจะเป็นครึ่งเสียงอย่างนี้นะฮะอันนี้คือเสียงตอนสไลด์อันนี้ดันขึ้นไปแล้วก็แท็ปปิ้งนะครับคือจิ้มเข้าไปนะครับเอามือขวาจิ้มเข้าไปช่องที่16ครับสาย3แล้วเขี่ยลงมาเลยนะครับ1แล้วก็ดันสายที่สาย3ช่อง12 1เสียงครับดันสาย1เสียงแล้วก็ดึงลงมานะครับจะเป็นลูกสุดท้ายนะครับเล่นมีโน้ตแช่ไว้โน้ตหนึ่งนะครับก็คือสาย3ช่องที่12แล้วก็สาย2ช่องที่15แล้วก็สาย1ช่องที่12 13 15นะครับพอเราเล่นโน้ตหนึ่งเสร็จเนี่ยเราก็กลับมาเล่นสาย3ช่องที่12ด้วยอย่างนี้นะครับช้าๆแล้วก็โน้ตสุดท้ายเนี่ยดันสายสาย1ที่ช่อง13ดัน1เสียงครับลูกสุดท้ายจะเป็นคราวนี้ผมเล่นทั้งดุนตั้งแต่แรกให้ดูช้าๆนะครับประมาณนี้ครับลองฝึกกันดูครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ